ไก่ย่างตะไคร้อ่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูส่วนผสมกันครับทำเครื่องหมักไก่ กระเทียม รากผักชีตะไคร้เฉพาะส่วนที่อ่อนพริกไทยเม็ดลูกผักชีโขลกให้ละเอียดใส่รวมกับเนื้อไก่น้ำตาลผงชูรสผงปรุงรสซอสหอยนางรมผสมให้เข้ากันใช้เวลาหมักตามสะดวกเลยครับวันนี้ใช้เตาย่างไฟฟ้านะครับทำตามคู่มือกันครับเติมน้ำในถาดรองทาน้ำมันเคลือบตะแกรงจบวางไก่ลงบนตะแกรงเพื่อความปลอดภัยอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กข้อนี้เชื่อผมเถอะผมเจ็บมาเยอะเตาผมปรับความร้อนได้5ระดับผมปรับไปที่ 1.5 ระวังความร้อนกระจายไม่เท่ากันทาน้ำมันนิดหน่อยเพื่อความสวยงามเวลาถ่ายรูปครับพลิกกลับด้านตามความเหมาะสมของท่านถ้าสีสวยแล้วแหวกดูส่วนที่หนาที่สุดถ้าไม่มีน้ำสีแดงๆไหลออกมาแสดงว่าสุกทั้งชิ้นแล้วครับจัดเสิร์ฟตามใจชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ